Okay, so the next question that we'll answer is there evidence for a young earth? หัวข้อต่อไปนะครับว่ามีหลักฐานที่แสดงว่าโลกนี้มีอายุน้อยนะครับหรือไม่ And I've often heard evolutionists say, well, perhaps there is a creator, but certainly the earth is not young, is it? ก็มีพวกที่พูดอย่างนี้นะครับว่าอาจจะมีผู้สร้างจริงแต่ว่าโลกใบนี้มันไม่น่าจะมีอายุน้อย So this is a critical question. In the creation model, the Bible, of course, seems to suggest that the earth was created not that long ago, maybe in the course of 6,000 years or so. ในพระคัมภีร์นะครับเมื่อพูดถึงการทรงสร้างเนี่ยมีการรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็ยืนยันว่าโลกใบนี้น่าจะมีอายุประมาณ 6,000 ปี Now, if that's true, then of course we should see some evidence that would suggest that the earth is young. ถ้าเป็นไปตามนั้นนะครับเมื่อเราพิจารณาโลกใบนี้นะครับต้องมีหลักฐานแสดงว่ามันเป็นโลกที่มีอายุน้อย So what we'll do, we'll look at some biological evidence and then go to some of the other scientists and see if there's any evidence there for a young earth. ก็ต้องดูทั้งหลักฐานทางชีววิทยาและที่นักวิทยาศาสตร์อื่นๆมีให้กับเรา Now, unfortunately, again with the time frame, I'll have to go through each of these fairly quickly, but I'll try to hit the main points. ก็จะมีเรื่องต่อไปนี้นะครับให้พิจารณาอย่างรวดเร็วนะครับดูสิ Now, the first biological evidence that the earth perhaps is young is what we call pliable or stretchable blood vessels in fossilized bone. เพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูทางด้านชีววิทยานะครับว่าโลกใบนี้ที่ยังมีอายุน้อยนะครับไม่ใช่มากเนี่ยต้องมาดูทางด้านที่เห็นพบนะครับว่ามีเส้นเลือดนะครับซึ่งยังมีความยืดหยุ่นได้อยู่เลยนะครับที่หลงเหลืออยู่ในซากดึกดำบรรพ์ So what that means is they've looked at fossils, fossilized bone, and when they look on the inside, they actually find soft or tender blood vessels. บางทีนะครับเมื่อไปเจอซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นกระดูกเนี่ยนะครับเอามาดูข้างในก็ยังเจอใยเส้นเลือดนะครับซึ่งมันยังนิ่มๆ Well, why is this a surprise? ทำให้แปลกใจได้ไง Well, the reason is because an evolutionist tends to believe that fossilized bone, usually fossilized bone is many millions of years old. เพราะฉะนั้นถ้าเจออันนี้นะครับจะทำให้นักวิทยาการแปลกใจนะครับเพราะก็เชื่อว่าไอ้ซากดึกดำบรรพ์ของกระดูกนี่มันมาเป็นล้านๆปีแล้ว And blood vessels as a very soft tissue will not remain in that form very long. It will decay very fast. นั่นไอ้ระบบโครงร่างของไอ้พวกเส้นเลือดทั้งหลายนี่นะครับมันจะอยู่สภาพอย่างนี้ไม่ได้นานครับมันจะต้องหายไปนานแล้วนะครับ So the surprise is how is there tender blood vessels in fossilized bone? เพราะฉะนั้นถ้าพบนะครับโครงข่ายของเส้นเลือดที่มันเป็นนิ่มๆนะครับแล้วมันยังอยู่หลงเหลืออยู่ได้ในกระดูก And it certainly seems very unreasonable that this blood inside the bone has been staying there for millions and millions of years without decay. นั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเหลือในสภาพอย่างนี้นะครับเป็นล้านๆปีมาแล้วมันยังเป็นสภาพที่ยังนิ่ง But it certainly is much more reasonable if the earth is only several thousands of years old. แต่มันมีเหตุผลสนับสนุนอย่างมากครับถ้าเจอแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้เป็นเวลาล้านๆปีแต่เป็นเวลาไม่นาน Especially because most of the fossils, biblical creationists would view as being formed in the biblical flood. เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่เชื่อในการทรงสร้างนะครับเราจะรู้นะครับว่าไอ้พวกซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้นะครับที่ตกหลงเหลืออยู่นี่มันมาจากการที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ Meaning the biblical flood, the worldwide flood covered all the animals, and that's when most of the animals were fossilized at that point. มีน้ำท่วมใหญ่นะครับซึ่งท่วมไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ฝังซากสัตว์เหล่านี้ไว้นะครับเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เราเห็นทุกวันนี้ Well, that was only about 4,000 years ago. ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4,000 กว่าปีที่ผ่านมานี่เอง So this evidence seems to be much more supportive of a young earth and certainly of the biblical flood. หลักฐานนี้นะครับก็เป็นหลักฐานสนับสนุนว่าโลกใบนี้มีอายุน้อยนะครับแล้วก็สนับสนุนการที่เกิดน้ำท่วม And then we have what's called living fossils.
แล้วก็มาดูนะครับมีฟอสซิลซากดึกดำบรรพ์ที่ยังหลงเหลือมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วย Living fossils are modern-day plants or animals which evolutionists believed to have gone extinct many millions of years ago. เขาบอกงี้นะครับไอ้สิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์มันไม่ควรจะหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่เลยก็มี In other words, they believed that they were long since extinct. For millions of years, they were extinct, and then all of a sudden, they found some currently living or growing in the present. เคยคิดมาแล้วนะครับว่าสิ่งมีชีวิตแบบนี้พวกนี้มันตายจากโลกนี้ไปเป็นล้านๆปีแล้วมันหายไปหมดแล้วนะครับแต่วันนี้คืนดีมาเจอโผล่ขึ้นมานะครับ Well, certainly, if they truly went extinct millions of years ago, to find a current modern species still living would be an amazing thing. ครับเพราะฉะนั้นคิดว่าอะไรบางอย่างที่มันหายไปเป็นล้านๆปีแล้วอยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมานั่นเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ But this really points to something I think a little bit different. แต่ทำให้เราคิดอีกแง่มุมหนึ่งได้ไหม I think it simply points to the fact that many of these species, although they were preserved in the fossil record, they haven't lived for millions of years. They are actually much more recent organisms. ก็คิดให้อีกด้านหนึ่งว่ามันความจริงแล้วมันไม่ได้อยู่เมื่อหลายล้านปีที่แล้วนะครับแต่ความจริงมันอยู่มาแล้วครั้งนี้มันเกิดพบขึ้นมานะครับ So in that sense, they've lived for several thousands of years after the flood, and although their numbers are not very plentiful, they are still living and existing. ถ้ามันอยู่ของมันมาเรื่อยๆเพียงแต่มันหายากนะมันดีคืนดีมันโผล่ออกมาให้เห็น Let's look at some geological evidence. มาดูหลักฐานทางธรณีวิทยาบ้าง The first one is called polystrate fossils. ก็มาดูนะครับว่าไอ้ชั้นตึกซากดึกดำบรรพ์ที่มันเป็นชั้นแบบนี้นะครับ Poly means many, straight means strata or layers. ครับมาจากรากศัพท์ว่าเยอะๆนะครับแล้วเป็นชั้น So polystrate means this fossil actually goes through several different layers. นะครับก็หมายความว่านะครับซากดึกดำบรรพ์อันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มันทะลุปล้องขึ้นมานะครับผ่านหลายๆชั้นขึ้นมาได้ยังไง For example, this tree, actually, fossilized tree, goes through many different layers. มีซากดึกดำบรรพ์บางชนิดที่มันผ่าขึ้นมานะครับในชั้นต่างๆนี่นะครับผ่ากลางขึ้นมาตั้งอย่างนี้ Well, according to the evolutionists, these layers, each of these layers represents millions and millions of years. ถ้าคุณเชื่อวิวัฒนาการก็เห็นชั้นต่างๆเหล่านี้จะบอกว่าชั้นต่างๆนี่มันเกิดขึ้นสะสมขึ้นมาเป็นล้านๆปีใช้เวลาเป็นล้านๆปี So in that case, this tree must have stood upright for millions of years, just waiting for each of the layers to come and fossilize it. ลองคิดตามนะครับว่าต้นไม้มันตั้งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วมันมีเป็นชั้น1ล้านเป็นล้านปีสะสมขึ้นมาแสดงว่าไอ้ต้นไม้นี่มันต้องอยู่อย่างนี้มันเป็นล้านปีแล้วนะครับ That's impossible. มันดูมันเป็นเหลือเชื่อนะครับ The tree would have long since decayed. ต้นไม้จะตั้งอยู่อย่างนี้เป็นล้านปีมันต้องเน่าเปื่อยหมดแล้วนะครับ Instead, what this suggests is that tree was covered very quickly. ก็น่าจะคิดใหม่นะครับว่าต้นไม้เนี่ยนะครับมันอยู่อย่างนี้แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในต้นเลย And as it was covered completely, it became fossilized. นะครับแล้วเมื่อมันถูกนะครับชั้นต่างๆที่สะสมอย่างรวดเร็วนะครับในสุดมันเองกลายเป็นหิน Again, the biblical flood is a perfect explanation for that. เพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายปรากฏการณ์นี้นะครับต้องอธิบายด้วยน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์ Another related is the salt content in the oceans. เพราะฉะนั้นอีกเรื่องนึงที่จะต้องมาคิดดูนะครับว่าความเค็มของน้ำในมหาสมุทรนี่มันเป็นยังไง We can currently measure how much salt is coming from the rivers and streams and leading into the ocean. เราสามารถคำนวณได้เลยนะครับว่าไอ้อัตราการไหลของน้ำที่ลงมาจากแผ่นดินแล้วมาสะสมในมหาสมุทรนี่มันจะต้องพัดพาแร่ธาตุต่างๆเข้ามา And because we can measure that, we know at what rate it's happening, what rate the salt is filling the oceans. เราสามารถคำนวณได้นะครับว่าอัตราการไหลของเกลือต่างๆเหล่านี้นะครับที่เข้ามาในมหาสมุทรที่มันเป็นด้วยอัตราเท่าไหร่ Now, if the Earth is really millions and millions of years old, the oceans should be much, much more salty than they currently are. ถ้ามันเป็นล้านปีมาแล้วนะครับเกิดปรากฏการณ์ไหลมาอย่างนี้นะครับความเข้มข้นของเกลือในมหาสมุทรที่มันจะต้องเข้มไปเลย But if you work backwards from the current level of salt in the oceans, you arrive at a much more recent Earth. เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณนะครับว่ามันมีการปรากฏการณ์อย่างนี้และมีความเข้มข้นของเกลือในมหาสมุทรอย่างนี้โลกนี้มันน่าจะมีอายุไม่นาน
Another example would be the lack of bioturbation between geological layers. แล้วก็ไม่มีความเชื่อมโยงนะครับระหว่างอธิบายไม่ได้ระหว่างชั้นต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ And if you look here, what we see, there's two layers. You obviously see this distinct layer here, and then these down here. ดูภาพข้างล่างนี้นะครับจะเห็นชั้นที่มีความแตกต่างอยู่2ส่วนคือข้างบนและข้างล่างนี้ And between the two layers is a razor sharp edge. และระหว่าง2ชั้นนี้นะครับจะมีชั้นตรงกลางที่มันบางเฉียบเลย In other words, this layer, and then all of a sudden, this layer, the next layer after. มันจะมีชั้นระหว่างนี่นะครับที่เป็นชั้นบางๆนี่นะครับแล้วก็มีชั้นนี้แล้วก็มีชั้นบางๆแล้วก็มีชั้นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมา That suggests something catastrophic occurred. อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องคิดนะครับว่าชั้นบางเฉียบเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทีเดียว Because if these layers are truly millions of years old, we should be able to find evidence of tree roots and other life present in those layers. เพราะฉะนั้นไอ้ชั้นบางๆเหล่านี้นะครับถ้ามันเป็นล้านๆปีนี่มันต้องมีอะไรอย่างน้อยนะครับมาสะสมให้เห็นหน่อย But we don't find evidence of roots or other living organisms in the layers. It looks like one stopped all of a sudden and then the next came. นะครับมันก็เป็นชั้นที่อธิบายว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วมันก็มาปุ๊บแล้วมันก็ปุ๊บหายไป Secondly, if it's millions of years old, you wouldn't suggest that all of a sudden it shifted. You would suggest that if it's millions of years old, it slowly converted from this type of layer to the next layer. มันต้องเป็นกระบวนการที่ช้าๆล้านปีนะครับที่ค่อยๆสะสมจากชั้นหนึ่งไป And the next we can consider this still related to geological events. อันนี้ก็เป็นหลักฐานทางธรณีวิทยาอันหนึ่งที่น่าสนใจ There are many canyons around the world. มีหน้าผานะครับเหวลึกอย่างนี้เนี่ยนะครับสภาพแคนยอนเนี่ยทั่วไปในโลกนี้เลย And they are discovering more and more that many of these canyons are formed very quickly. แล้วก็เป็นน่าคิดนะครับว่าไอ้พวกหน้าผาลึกนะครับเหล่านี้มันน่าจะเกิดขึ้นจากกระบวนการที่รวดเร็ว For example, many suggest that the Grand Canyon likely was carved by floodwaters that was released from a glacier, and as the floodwaters came through the area, they carved the canyon. มีคนก็ให้ข้อคิดนะฮะว่าการเกิดแกรนด์แคนยอนเนี่ยมันเกิดจากพวกการละลายนะครับของอาจจะเป็นน้ำแข็งหรือว่าเป็นพวกน้ำปริมาณมากที่กัดเซาะลงไปอย่างรวดเร็ว So even something like a canyon that usually is explained as millions of years could and can often occur quickly. มันน่าจะเกิดขึ้นเร็วรวดเร็วที่จะเกิดแคนยอนผ่านหน้าผาเลยอย่างนี้แทนที่จะเกิดเป็นล้านๆปี Often evolutionists use radiometric dating to support an old Earth. ก็ยังใช้นะครับพวกการวัดค่าสารกัมมันตภาพรังสีต่างๆนะครับในแร่ธาตุเพื่อจะระบุอายุของโลกซึ่งนักวิทยาการใช้ And although this is a very technical process, many isotopes like helium actually produce a date that is very young. ถ้าจะดูตัวอย่างแร่ธาตุนะฮะสำคัญตัวหนึ่งคือฮีเลียมนะครับจะรู้ว่ามันปรากฏพฤติกรรมของมันนี่มันน่าจะสนับสนุนโลกที่มีอายุน้อย One that you're perhaps more familiar with is carbon-14. อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวที่ใช้มากคือคาร์บอน And carbon-14 is found in living organisms, once living organisms. ก็คาร์บอน 14 นะฮะก็พบได้ในสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ And what they've done is they've tested diamonds. นะครับแล้วก็มาทดสอบดูเจ้าเพชรเนี่ยนะฮะ Diamonds are supposed to be one of the oldest things on the earth, billions of years old. ก็เพชรเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี้ Well, they test the diamonds for carbon-14 and they actually find carbon-14. ถ้ามาตรวจสอบคาร์บอน 14 ในเพชรนะครับก็พบว่า The problem is carbon-14 decays at a rate in which a maximum of 50,000 years and it should be all gone. ถ้าใช้ 50,000 ปีนะครับถ้ามีคาร์บอน 14 อยู่นะครับมันจะต้องหมดเกลี้ยงเลยนะถ้าบอกว่าใช้เวลานาน So
So if they find carbon-14 in something that's supposed to be billions of years old, either it's not really billions of years old, or there's a major problem in the dating method. คือความจริงแล้วมีความสับสนนะครับเมื่อเอาบอกว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งมีชีวิตใดนี่มันเป็นล้านปีนี่นะครับแต่ว่าพอใช้คำว่า14มันเกิดความสับสนว่ามันไม่ใช่เก่าแก่ขนาดนั้น And lastly, we can look at a little astronomical evidence. อันนี้ถ้ามาดูนะครับหลักฐานทางระบบสุริยะจักรวาล One is the moon. We can measure how much the moon is in recession from the Earth. That means how far the moon gets away from the Earth every single year. คือมีหลักฐานนะครับว่าดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบโลกเนี่ยนะมันจะต้องออกห่างจากโลกใบนี้ไปทีละเล็กทีละน้อย And if we take that rate and reverse it, then we can get an approximate age of the Earth. เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันเคยอยู่ใกล้โลกนะครับแต่ถ้าเราคิดดูนะครับว่ามันเคยอยู่ใกล้โลกขนาดไหนเราก็คำนวณได้เลยครับว่าดวงจันทร์เนี่ยมันตั้งต้นตั้งแต่มีโลกใบนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน At some point, the moon will actually come too close to the Earth, and it will be a major problem. ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยในความเป็นจริงแม้ว่าดวงจันทร์ถ้าเข้ามาใกล้โลกใบนี้ที่ระยะหนึ่งมันอันตรายมากเลย And so the formation of the Earth by the evolutionists and what we see actually supports better a recent creation of the moon rather than something that little by little has gone from the surface of the Earth away slowly. เพราะฉะนั้นหลักฐานนะฮะถ้าโลกกับดวงจันทร์จะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขมีความเป็นไปได้นะมันต้องอยู่ในระยะที่โลกนี้ยังอายุไม่มากแล้วค่อยๆอยู่ห่างออกไปแทนที่จะเป็นล้านปีอยู่ใกล้ชิดกันเหลือเกินมันอยู่ไม่ได้ Another is comets. อีกอันนึงก็ต้องมาดูเรื่องดาวหางทั้งหลาย As comets go around in their rotation, they actually break or get smaller every rotation. แล้วดาวหางที่วิ่งนะครับผ่านโลกเรานะครับผ่านดวงอาทิตย์มาอย่างนี้เนี่ยครับมันจะดวงเล็กลงเรื่อยๆนะครับตามเวลาของมัน So as they move and as they rotate, then they should start to disintegrate and break down. นะครับขณะที่มันหมุนพุ่งมาแล้วก็วิ่งออกไปอย่างนี้นะครับมันจะเล็กลงไป Because most comets are still rotating, that suggests that they're much younger than previously thought. ก็มันยังอยู่ให้เราเห็นใช่ไหมครับแล้วมันยังไม่ได้หายไปไหนแสดงว่าไอ้ดาวหางกลุ่มพวกนี้ที่มันวิ่งผ่านเราเนี่ยมันยังอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะมีอายุนานมากจนเกินไป And another is the galaxy itself, because the galaxy is spinning. เรามาดูลักษณะของกาแล็กซี่นะครับที่เราเห็น And the spin, as you may know, if you think of an ice skater, when they spin, when they pull in their arms, they get faster. กาแล็กซี่พวกนี้มันยังหมุนอยู่นะครับแล้วถ้าเผื่อว่ากาแล็กซี่นี่มันหดตัวเข้ามาอย่างนี้มันต้องหมุนเร็วมากเลยนะ So when we look at galaxies, if we see a galaxy that has arms that are still out wide, that suggests a young galaxy. เวลาเห็นกาแล็กซี่ที่อ้าแขนกว้างๆนะครับมาหมุนช้าอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากาแล็กซี่พวกนี้เป็นกาแล็กซี่หนุ่มทั้งนั้น Because the more it spins, the more the arms come inwards, and the more they come inwards, the faster it gets. ถ้ามันหมุนเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันหดตัวเข้ามามันจะหมุนเร็วมากทีเดียว So even our own galaxy suggests that it's much younger than originally thought. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นกาแล็กซี่ที่ยังอยู่ในอายุน้อยเพราะฉะนั้นมันก็หมุนช้าๆหน่อย And lastly, I think I'll summarize these two together. นะครับอันนี้เรามาดูนะครับเหตุต่อไปนี้ When we look at humans, human population growth and human existence, that generally supports a very young Earth. ถ้ามาสังเกตดูจำนวนประชากรในโลกใบนี้นะครับมันเป็นหลักฐานยืนยันว่าโลกใบนี้มีอายุไม่ยาว After all, if humans have really been in existence for hundreds of thousands of years, why is the population not higher than it currently is? ถ้าเผื่อว่าโลกใบนี้มีอายุอย่างน้อย 200,000 ปีมาแล้วที่มนุษย์เริ่มบังเกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อเป็นแสนปีมาแล้วป่านนี้ประชากรมันทะลุไปหมดแล้วนะครับ But if you take the current human population and work it backwards, then it's very consistent with an Earth that's about 6,000 years old. เพราะฉะนั้นถ้าเอาจำนวนประชากรณเวลานี้มาคำนวณย้อนหลังกลับไปนะค่อยๆหดตัวลงไปจะรู้เลยนะครับว่าโลกใบนี้เริ่มมาเมื่อไม่กี่พันปีนี้เอง